คุณพ่อคุณแม่เคยไหมคะมีแพลนจะพาลูกเข้าโรงเรียนในวัย2 ขวบแต่คุณครูกลับถามกลับมาว่าลูกพูดได้หรือยังคะซึ่งเด็กในวัย2 ขวบแล้วอะค่ะเขาต้องพูดเป็นคำแล้วรวมทั้งเอาคำ2 ถึง 3 คำเนี่ยมาผสมกันเป็นประโยคอย่างง่ายแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตลูกๆดูนะคะหากน้องๆยังพูดไม่ได้หรือพูดได้แค่คำเดียวอยู่ลองมาหาคุณครูนะคะ